บ้านในเขตเทศบาลตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเสียหายจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นะคะภายหลังเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจากการสำรวจพบว่าชุมชนบ้านดอนเสาหงชุมชนบ้านร่องรวมบุตรและชุมชนหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองเดชมีบ้านเสียหายกว่า80หลังคาเรือนแรงลมยังพัดต้นไม้ริมทางหลวงหมายเลข24โชคชัยเดชอุดมและถนนเชื่อมระหว่างเดชอุดมวารินชำราบหักโค่นเสียหาย8ต้นและเกิดไฟฟ้าดับเป็นบางจุดนะคะรวมถึงกระจกห้องพักผู้ป่วยรวมชั้น1และชั้น3โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมเสียหายอีก12บานส่วนที่จังหวัดอุดรธานีทหารจากค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ร่วมกับชาวบ้านตำบลเชียงแหวอำเภอวาปีกุมภาวาปีนะคะสำรวจความเสียหายโรงเรียนบ้านหมากบ้านโคกกลางหลังจากที่ถูกพายุพัดถล่มเสียหายทั้งหมดโดยพายุฤดูร้อนเมื่อช่วงเย็นวานนี้ส่งผลกระทบในอีก8อำเภอก็คืออำเภอหนองวัวซออำเภอหนองแสงอำเภอน้ำโสมอำเภอกุมภาวาปีอำเภอชัยวานอำเภอประจักษ์ศิลปาคมอำเภอกู่แก้วและอำเภอเมืองเบื้องต้นมีบ้านเสียหายกว่า50หลังคาเรือนค่ะส่วนที่จังหวัดสระแก้วเกิดพายุฤดูร้อนในอำเภอคลองหาดทำให้บ้านเรือนวัดโรงเรียนและก็ร้านค้าหลายแห่งเสียหายนะคะโดยเฉพาะใกล้กับสี่แยกคลองหาดที่มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่เกือบล้มทับร้านค้าของชาวบ้านเช่นเดียวกับหับภายในฐานทหารพรานในอำเภอคลองหาดค่ะที่มีทหาร3นายบาดเจ็บหลังจากที่พายุพัดต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นลงมาทับแต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนายชยพรพิรมรัตน์ในอำเภอคลองหาดให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ว่าได้รับความเสียหาย5หมู่บ้านนะคะก็คือหมู่ที่1หมู่ที่5หมู่ที่12หมู่ที่13และหมู่ที่14ในตำบลคลองหาดและหมู่ที่7ของตำบลซักมะกรูดรวมประมาณ 20-30 หลังในอำเภอคลองหาดได้สั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วค่ะ